โอเคไม่มีอะไรตาท่านแนะนำให้เอาผ้าออกจากจับน้ำด้วยนะครับจับน้ำด้วยนะครับจับไว้นะครับญาติธรรมเยอะมากเลยครับก็ขออนุโมทนาสาธุดำเนินกับเลยเยอะมากเลยครับได้นะครับเนาะอันนี้ขยับเข้าข้างในนิดหนึ่งอย่าบังนะอย่าบังกันเด้ออย่าบังนะครับคุณพี่ถอดหมวกด้วยนะครับคุณแม่ครับถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกด้วยครับญาติธรรมเยอะมากเลยครับก็ขออนุโมทนาสาธุครับนั่งลงนะครับเนาะนะครับผมน้ำยกนะครับตามปกติต้องยกนะครับยกไปเทนถวายนะครับเนาะอย่าบังกันนะครับอย่าบังกันนะอย่านั่งบังนะครับเนาะอย่าแทรกกันนะแบ่งกันนะครับนะยกขึ้นนะครับเนาะอย่าบังกันนะครับโอ้โหดูนะครับเนาะอันไหนจะขนาดหนาอันไหนหนานะครับเนาะดูขนาดนั้นนะครับดูฝั่งโน้นด้วยนะครับรอจะข้ามมาปะโดผมชิล่งสมบัตินะยิ่งหนักกว่า101สมบัตินะก็ขออนุโมทนาสาธุแล้วเก็บไว้บนมงคลนะครับนะอย่าแย่งอย่าเบียดอย่าดันกันออกมานะครับขออนุโมทนาสาธุยกน้ำขึ้นไปเคนถวายนะครับเนาะยกขึ้นถวายนะครับสวัสดีจ้าสาวน้อยสวัสดีครับอย่าลืมถอดหมวกด้วยนะครับครับนะแต่นั่งลงนะครับเนาะแต่นั่งลงเนาะครับผมนั่งลงนะครับเนาะท่านขอให้นะครับเนาะคนสุดยอดจริงๆนะครับเนาะเยอะนะครับอนุโมทนาสาธุครับนั่งลงนะครับเนาะนั่งลงนะครับอนุโมทนาสาธุครับผมเนาะเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับข้างในเนาะถ้าอยู่ตรงนี้หลวงตาท่านไม่มีเวลาสาธุอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับเนาะเข้าใจนะครับเนาะคุณแม่อย่าลืมถอดหมวกด้วยนะครับผมนะอนุโมทนาสาธุด้วยครับนุ่มระวังเนอะอย่าบังกันเนอะอย่าบังกันนะครับอย่ามาขยับเข้าไปชิดนิดหนึ่งครับเนาะยกน้ำแบบนี้ยกเสมอหน้าอกดีที่สุดใช่นะครับการประเคนของยกขึ้นนะครับยกเว้นของหนักจริงๆยกไม่ได้เราถึงจับไว้นะครับเนาะเสมอหน้าอกนะครับนั่งตัวตรงๆนะครับไม่ต้องก้มหมอบนะครับเนาะเอาคุณพี่ครับขยับนะครับเนาะคุณพี่ผู้หญิงครับขอโทษนะครับเนาะอย่าออกมาในนี่นะครับเนาะอย่าเข้ามาที่นี่จับน้ำมาด้วยนะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มการคนเข้ามาด้วยนะคนเข้ามาใช่ใส่กระเป๋าเสื้อไว้ได้นะอย่าลืมเด้อหมวกออกด้วยนะครับหมวกออกทันไหมครับจ้าธนาสาธุครับจับน้ำด้วยครับจับน้ำไว้นะครับเนาะถือไว้แบบนั้นนะครับถือไว้แบบนั้นนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสาธุครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับไปเลยนะครับน้ำจับเลยครับน้ำจับยกครับน้ำจับยกขึ้นเลยครับช่วยแคปหน้าจอให้ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับแล้วยาวด้วยนะครับหลวงตาจะไหวไหมเนาะดูแล้วหน้าโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลนะครับไปเลยครับเลยโอ้โหคุณพยาบาลเอาหมวกออกก่อนได้ไหมครับบอกกันนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับท่านเนาะครับผมพยาบาลนะครับเนาะอันนี้ด้วยนะครับนะ
หลวงตาท่านไม่เคาะให้นะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเกี่ยวกับผ้าเคาะหลวงตานะครับอันตรายนะครับเนาะขออนุโมทนาบุญอยู่ตรงนี้นะครับดูนะครับเนาะช่วยแคปหน้าจอให้ด้วยนะครับอะไรจะขนาดนั้นคุณแม่นั่งปกติก็ได้ไม่ต้องพับเพียบก็ได้เข้าใจครับหลวงตาท่านเมตตาหมดนั่งยืนเอาก็ได้นะโอ้โหนี่คุณพุทธสาธุข้างหลังไม่ถึงเลยนะครับหลวงตาไหวไหมเนาะเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆนะครับถอยเร็วๆครับถอยเร็วๆเผื่อคนอื่นด้วยนะครับเนาะได้ไหวไหมนะครับน้องไหวไหมถ้าเราก้มต่ำหลวงตาก็ได้ก้มต่ำนะครับอย่าก้มนะครับอย่าก้มหมอบนะครับข้างหลังไม่ไหวนะครับนะถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกด้วยครับถึงไหมสุดยอดเลยครับเนาะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะคนนี่เยอะมากครับโอ้โหรับร้อยเล็กเอสอะไรวันนี้ดีมากครับครับพระพิรุณไม่ตกใช่เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆระวังนะคุณยายระวังนะเนี่ยระวังนะครับเนาะอย่าเข้ามานะครับเนาะข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยเป็นผู้หญิงนะครับอย่าเข้ามานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยครับสุดยอดจริงๆนะครับคนดูนะครับคนเยอะอะไรครับระวังนะครับอย่าอยู่ข้างหน้านะครับอย่าอยู่ทางนะครับอย่าขวางทางนะครับเนาะหาที่เข้านะครับหลบนะครับหลบก่อนนะครับคนสาธุนะครับครับสาธุครับเย็นนี้ไปทำวัดด้วยกันนะครับขอบคุณครับสาธุโอ้ยอุ่นใจแล้วเขารู้จักแล้วมีคนรู้จักด้วยดีใจจังเลยสาธุตั้งแต่อยู่ภูเก็ตเนาะสาธุอย่าลืมทักเข้าไปด้วยนะระวังนะครับอย่าเข้าไปนะครับเนาะอย่าดันกันออกมานะครับอย่าดันกันออกมานะครับเนาะสาธุด้วยครับขอผ้าโคกหัวนะครับสุดยอดจริงๆเลยครับสวัสดีครับอันนี้ครับมากับพระคุณเจ้ากันเดินทางครับผมพนมบ่าวดินบุญเดินครับผมสาธุด้วยครับเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับอันนี้ครับคอมพิวเตอร์ผู้ใหญ่แล้วนี่สุดยอดจริงๆเลยอายุน้ำจับน้ำขึ้นเลยครับจับน้ำขึ้นเลยครับคุณแม่ครับนี่สุดยอดนานๆเจอกันโอเคสาธุนะครับเนาะสุดยอดจริงๆโอเคครับวันนี้ก็ถึง